Hi guys, welcome to Vanilla English channel. This is Guy, and today I'm going to talk about these two contractions, wanna and gonna. Have you ever wondered wanna is from what words and gonna is from what words and how can we use them?เคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่ฝรั่งเขาพูดคำว่า wanna แล้วก็คำว่า gonna เขาพูดมาจากคำว่าอะไรมันย่อมาจากคำไหนหรือว่าเวลาฟังเพลงใช่ไหมก็จะมีคำว่า wanna กับ gonna บ่อยๆใช่ไหมคะเอาล่ะวันนี้กิจจะมาพูดถึงตัวย่อ2ตัวนี้นะคะ so the first one wanna is easy it's from the word want to so if you want to say I want to goแบบนี้นะคะเราก็ย่อ want to เป็น I wanna go หรือถ้าเป็นประธานตัวอื่นก็ได้นะคะ he she it John อะไรแบบนี้อย่างเช่นนะคะ Sarah wants to eat นะเราจะเปลี่ยนเป็นตัวย่อเช่น she wanna eat ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็น they ก็ได้นะ they want to joinนะก็คือ they wanna join อันนี้ก็เป็น wanna นะคะใช้ง่ายๆเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆอยากจะใช้คำว่า want to ก็เปลี่ยนเป็น wanna ได้เลยนะคะอันนี้เป็น spoken นะคือพูดเท่านั้นอย่าไปแบบเขียนข้อสอบอะไรอย่างนี้นะไม่ได้ แล้วก็คำที่สองนะคะก็คือคำว่า gonna จะต่างกับ wanna นิดนึงนะคะตรงที่เดี๋ยวมันมาจากคำว่าอะไรเดี๋ยวเราดูก่อนคำที่เป็นตัวเต็มนะคะก็คือ going to ใช่ดังนั้นเมื่อใช้คำว่า going to เนี่ยเราก็จะใช้กับอะไรถ้าเป็น verb ing นะคะทุกคนก็รู้เนาะว่าจะต้องใช้กับ verb to be ข้างหน้านั่นเองนะคะเช่น she is going to eatเห็นไหมคะ she is going to eat ก็จะมี is ข้างหน้าใช่ปะดังนั้นเนี่ยเราอย่าทิ้งมันนะคะเราจะต้องบอกว่า she's gonna eat เห็นไหมคะยังมี verb to be อยู่นะแล้วก็ใช้ going to ย่อเป็น gonna หรือตัวอย่างนี้นะคะ they are going to go เห็นไหมเราย่อ going to เป็น gonna นะคะแต่อย่าทิ้ง r นะคะเป็น they're gonna go โอเคหรือเช่นเราพูดถึงตัวเรานะอย่าบอกว่า I gonna ไม่ได้มันจะต้องเป็น I'm เพราะว่ามันจะมี verb to be อยู่ด้วยใช่ไหมคะก็คือ I'm gonna love youก็คือ I'm going to love you นั่นเองค่ะ so that's it for these two contractions I hope that you put it into practice and make yourself familiar with these two contractions alright bye for now